มาเหมือนเดิมเช่นเคยเดี๋ยวผมจะวันนี้เรียนก่อนแล้วค่อยเล่น Winning a chess game isn't something you can simply make happen. There is no outright winning strategy or forced win. If you simply hope that your opponent will do all of the work for you and make a blunder, you won't win as many games and you won't get very good. The only way to win at chess is by playing with sound strategies and gradually making your position better until you have an overwhelming advantage or your opponent can't handle the pressure and cracks. The key to improving your position is making your pieces active. An active piece is one that is full of potential and ready to jump into action. When you start a game of chess, none of your pieces are active. Most of your pieces can't even move. Your job is to get your pieces into the game and put them on active squares where they can attack, defend, and improve your control of the board. Let's take a look at a few positions and compare who has more active pieces. Let's start by looking at some opening moves. ฟังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับแต่เข้าใจว่าประมาณเหมือนเวลาตอนเปิดเกมให้เปิดเพื่อมาคอนโทรลกลางกระดานแล้วก็เหมือนกับตัวหมากบางตัวเนี่ยมันควบคุมได้แค่2ช่องอย่างแบบม้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นตัวที่มันส่งผลต่อการกระดานเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะดีกว่า And see which side does a better job activating their pieces. White begins the game with e4, controlling the center and already opening up lines for the light-squared bishop and queen. Black plays h6. โอ้อันนี้ชัดเจนเปิดออกมาด้วยพรตัวนี้ที่ e4 เปิดมาควบคุมกลางกระดานพร้อมกับเปิดให้บิชอปออกได้แล้วก็ควีนออกได้อันนี้เห็นผลชัดๆมากๆ This pawn controls g5 but does nothing to help with development. อย่างพอเปิดพอมาที่ตัวเนี้ยมันคุมได้แค่ตารางช่องเดียวตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่แต่พอเปิดตรงเนี้ยมันคุม2ช่องเนี่ยมันกลางกระดานใหญ่กว่า White plays knight f3. The knight activates toward the center, controlling the d4 and e5 ควบคุม2ช่องนี้นะครับเปิดม้าออกมา central squares. Black plays knight a6, developing a piece, but unlike White's last knight move to f3, Black's knight on a6 does not control the center and only controls 4 squares, b4, c5, c7, and b8. โอ้อันนี้ชัดเจนม้าเปิดออกมาตรงข้างๆตรงนี้มันแทบไม่ได้ควบคุมเลยกลางกระดานไม่ได้ยุ่งแถมเนี่ยได้แค่บริเวณแค่นี้ซึ่งไม่ได้มีผลต่อการสู้รบบนกระดานเท่าไหร่ Let's compare that to the knight on f3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 total squares. เปรียบเทียบดูนะครับกับม้าของตัวนี้ที่ขึ้นมานะครับมันสามารถเดินได้ถึง8ช่องตรงนี้นะครับ Or twice as many as the knight on a6 controls. That's why it's important to develop toward the center. White follows this advice with bishop to c4, controlling the center and placing pressure on Black's weakest point, the f7 square. บิชอปออกมาเดินตัวนี้ควบคุมการกระดานและโจมตีจุดอ่อนไว้ฝั่งตรงข้ามก็คือตรงf7 ตัวนี้ครับเป็นจุดอ่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีตัวคุมแค่ตัวเดียวคือคิงถ้าหาอีกตัวนึงมาเล็งและกินเนี่ยกินฟรีแน่นอนครับไม่มีตัวช่วยครับ Notice White is ready to castle on the very next turn. โอ้ดียิ่งกว่านั้นก็คือคิงเข้าป้อมได้อีก Black plays h5, moving the h pawn for a second time, which does not control any central squares. นี่พอพรเดินมา2ทีของพรดำเนี่ยแทบไม่ได้ควบคุมเลยตรงกลางกระดาน And waste time that could have been used to develop a piece. White castles the king to safety and brings the rook toward the center. Black places a second knight to the edge of the board, reducing its square control again to เหมือนกันครับม้าเดินออกมาก็เดินข้างกระดานแทบไม่ได้ควบคุมอะไรแล้วก็คือมันเหมือนช้าพัฒนาหมากช้า only 4 squares, just like the knight on a6. White activates the rook with rook e1. The rook enjoys open lines in the center of the board. เรือออกมากลางกระดานแล้วนะครับมาควบคุมมาบดล็อกออกมา activate ออกมา Notice the rook can help support the e-pawn's advance up the board in the future. เพื่อมาซัพพอร์ตพรที่ตรงกลางกระดานนะครับในอนาคตพ
ราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีตัวคุมไม่มีตัวช่วยพร Taking a look at white's position, you can notice that white has placed a pawn in the center, has developed pieces to active squares that help control the center, and white has also castled the king to safety. Black, on the other hand, does not control any of the key central squares. เปรียบเทียบกันของการเดินทั้งสองฝ่ายฝั่งขาวนี่เดินออกมากลางกระดานควบคุมแล้วแต่ฝั่งดำเนี่ยนี่เดินกันคนละทีนะฝั่งดำแทบไม่ได้เลยฝั่งขาวนี่คิงเข้าป้อมแล้วฝั่งดำนี่คิงไม่ได้เข้าป้อมแล้วก็เดินมาในลักษณะที่มันไม่ค่อยทรงพลังนะมันควบคุมไม่ค่อยได้ Squares has two knights on the edge of the board, and black has not moved any pawns that would allow the bishops and queen to enter the game. White's position is far more active. เปรียบเทียบกันสองฝั่งตอนนี้นี่หมากขาวนี่ไปไกลกว่าเยอะแล้วนะหมากดำนี่ล่าช้ากว่ามาก At another position. ไปดูที่ Take a ต่อไป moment and compare white and black's pieces. Which side has more active pieces? White or นี่มาดูกันว่าฝั่งไหนที่เอาตัวหมากออกมาใช้ได้มากกว่าก็ดูว่าน่าจะขาวครับกระจายตัวหมากเต็มกระดานแล้วฝั่งดำยังแบบอุดอู้อยู่ในบ้านนี่ยังไม่ได้ขยับเลยเรือแล้วก็บิชอป black? Let's first look at white's pieces. Notice that white has three pieces in black's territory: the bishop on f6, the knight on d6, and the rook on c7. 3 ตัวนี้บุกเข้าไปถึงโซนของหมากดำแล้วนะครับ All of these pieces are very active. The bishop on f6 controls a lot of key squares right in front of black's king, and notice the bishop controls the entire a1 to h8 diagonal. This bishop also controls h4 to d8, controlling a lot of dark squares right in black's territory. The knight on d6 is excellently placed. It's putting pressure on f7, b7, and the bishop on c8. Notice white's rook on c7 is doing the same thing, pressurizing all three of these targets as well. The only piece that's not in black's territory is the rook on d1, and it enjoys a lot of open squares and also protects the knight on d6. Let's compare that with black's pieces. Black has no pieces in white's territory, and notice black has เขาก็อธิบายมาว่าหมากของขาวเนี่ยบุกเข้าไปในโซนของดำแล้วก็ควบคุมหลายๆอย่างมากอย่างเรือนี่ก็ขู่กินบิชอปกินที่นี่ม้าก็กินที่นี่กินบิชอปก็คุมตรงนี้คือหมากตาเดิน3ตัวเนี่ยมันคุมพื้นที่ที่เยอะมากนะครับเปรียบเทียบกับของฝั่งดำที่เขาจะกำลังจะอธิบาย has three pieces still on the 8th rank: the rook on a8, the bishop on c8, and the rook on f8. The only piece not on the back rank is the knight on h6, stuck in the corner. Notice the knight cannot move to f5 or g4 because white has pawns that would capture that knight. Black's pieces are basically paralyzed. Take a look at the light-squared bishop on c8. It has one square, d7, and it's already protected by the white rook. The black rook on f8 cannot move to e8 because of the knight, or d8 without getting captured by the bishop. The only piece that can move without getting captured is ตัวหมากของฝั่งดำเนี่ยอย่างม้าเนี่ยอยู่ที่มุมเนี่ยเดินได้แทบไม่กี่ก้าวนะครับเนี่ยแล้วก็เดินไปตรงไหนก็โดนกินขยับไม่ได้เลยเรือก็เหมือนกันขยับ2ช่องเนี่ยเดินไม่ได้เลยช่องนี้ก็โดนม้ากินช่องนี้ก็โดนบิชอปกิน the rook on a8, and it can only move to b8 where it's not really doing much. So to take a look at this position, we can say white has very active pieces and black has very inactive pieces. เปรียบเทียบ2ฝั่งแล้วก็คือฝั่งดำนี่คือแทบไม่ได้เอาตัวหมากออกมาเปิดใช้เลยนะขุนพลนี่ติดหมดส่วนฝั่งขาวนี่กระจายหมากมาเต็มที่แล้ว Let's take a look at one more position. Finally, in this position, is it clear which side has more active pieces? Let's take a look. Notice that both sides have pawns directly in the center, d4 and d5. Both sides have very active bishops. They both control kingside and queenside space. Both sides have queens directly behind those bishops, controlling good diagonals on the king side as well as queen side, and they're well placed in the center of the board. Notice both sides have rooks on the c-file, enjoying a lot of open squares. The only difference between the two sides is the rook on e1 for white has the e-file all to itself. อธิบายมารูปหมากอย่างเงี้ยทั้งหมากดำและหมากขาวเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกตำแหน่งเลยยกเว้นแค่ตัวเรืออย่างเดียวเท่านั้นเรือของฝั่งขาวตัวนี้นะครับ
Meanwhile, the rook on f8 isn't really doing that much for black. So black solves this by playing rook f to e8. Both sides have very active pieces. We would call this an even or balanced position. Now that you've learned how to identify active versus inactive pieces, it's your turn to practice. พอหลังจากที่ดำเดินเรือออกมาตรงเนี้ยก็คือเหมือนเปิดน่านน้ำให้เรือครับตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็เรียกว่าสูสีนะครับเพราะว่าเปิดตัวหมากให้มีแอคทีฟออกมากันได้เกือบหมดละก็เรียกว่าสูสีคือพยายามเดินหมากให้มันสามารถออกมาใช้งานได้นะครับผมโดยสรุปบทเรียนเนี่ยผมเข้าใจละคือตอนแรกอ่ะการเปิดหมากของหมากลูกสากลเนี่ยเชสเนี่ยคือไอ้พวกตัวต่างๆมันจะอุดอู้อยู่แถวข้างหลังใช่ไหมครับมันจะเดินไม่ค่อยได้เราต้องพยายามเอามันออกมาเดินให้เปิดทางให้ตัวหมากเนี่ยมันสามารถเดินได้และแสดงประสิทธิภาพออกมาได้โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูโจทย์กันจะพัฒนาตัวหมากยังไงของฝั่งดำออกมาโดยที่ป้องกันไม่ให้หมากขาวเข้าป้อมด้วยโจทย์เขาว่ามาอย่างนี้ทำไงเนี่ยทำยังไงวะเฮ้ยอันนี้ผมอ๋อนี่เหรอมันก็ไม่ได้ลุกนี่วะทำยังไงวะเนี่ยงงโจทย์นี้ยังอ่ะมั่วดูอ้าวถูกด้วยทำไมวะอ้าวทำไมมันป้องกันไม่อ๋อมันแคสเซิลลิงไม่ได้เพราะแคสเซิลลิงเสร็จเรือจะออกมาตรงนี้เหรออ๋อมันจะโดนแลกตานี้ต้องจำไว้เลยไว้ต้องการจะจับกินหมากดำตัวพอของหมากดำที่ C3 นี่ซึ่ง capture base activate a piece จะจับโดยที่ให้ตัวหมากเราสามารถออกมาพัฒนาหมากได้โอเคขาวต้องการจะพัฒนาตัวหมากที่ช่องสีขาว Bishop พัฒนาตัวนี้ Bishop ขาว Bishop ช่องขาว on this move and castling what is the best square for the Bishop ช่องไหนที่เนี่ยมีอยู่3ช่องเนี่ยช่องไหนที่ Bishop เดินแล้วดีที่สุดพัฒนาออกมาได้เพื่อให้เปิดให้ King กับลุกเข้าป้อมปกติจะตรงนี้นะตรงนี้ลุกลามดีตรงนี้ผิดเลยโอ้โหโดนกินด้วยโดนกินม้าอยู่ด้วยยังไงดีไม่มีตัวคุมนี่เนาะม้าตัวนี้ทำไงกินด้วยก่อนเนาะมีดินี่มีควีนคุมอยู่ไม่ดีตรงนี้ไม่ดีก็ต้องตรงนี้ดีกว่าเพราะอะไรตรงนี้ไม่ดียังไงอ๋อเพราะว่าถ้าเอาบิชอปขึ้นมาตรงนี้ม้าโดนกินฟรีเพราะว่าควีนโดนบังมาอีก2ข้อเรือของขาวตรง E1 อยู่ไหนเนี่ยนี่ป้องกันดำจากการแคสเซิลลิงตั้งแต่มันน่าจะจับกินบิชอป on E7 ก็คือเรือตรงนี้มันอาจจะมากินตัวนี้ได้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้าป้อมเมื่อไหร่เนี่ยบิชอปโดนกินฟรีจะพัฒนาหมากดำพีซและป้องกันเรือของฝั่งขาวจากการโจมตีดาร์คสแควร์บิชอปยังไงโอเคป้องกันยังไงดีเนี่ย
มันก็ใบ้มาแล้วนะว่าจะพัฒนาอพีซนะพัฒนาตัวหมากยังไงป้องกันบิชอปด้วยพร้อมกับเขาบอมด้วยป้องกันบิชอปโดนตึงอยู่นะครับเรือบิชอปตัวนี้ออกก็ไม่ได้คิงโดนเล็งอยู่โอเคอย่างนี้อ้าวไม่ได้เหรอขอโดนม้าโดนกินฟรีเฮ้ยยากเหมือนกันอันนี้ต้องออกมานี้วะพัฒนาไงดีวะข้อนี้ยากเลยเว้ยทำไงดีเนี่ยมองไม่เห็นตาเท่าไหร่เลยไม่เห็นตัวอะไรมันจะมาป้องกันบิชอปได้เลยเฮ้ยยากว่ะอันนี้ไม่รู้เลยต้องหาตัวมากันใช่ไหมกันกันลุกก็ต้องตรงนี้ดิโอ้โหเนี่ยแจ่มนี่มีมาต่อไปมาเอาบิชอปมากันลุกแล้วก็ผูกกระพอไว้นี่ออกมาขู่กินนี่ Active Light Square Shop Ready in Castling แล้ว White now activate the Bishop and pretend to capture C7 นี่ C7 How can Black bring the King to save and protect the C ก็ต้องเข้าป้อมฝั่งนี้สิครับใช่ไหมได้ไหมเนี่ย How to ป้องกัน C7 ตัวนี้แล้วก็เข้าป้อมด้วยนี่ปะโอ้โหสบายป้องกันพอเข้าป้อมเอาเรือมาด้วยข้อสุดท้ายเรือฝั่งดำพร้อมจะลุย E1 แล้วก็ E2 แล้วจะป้องกัน2ตำแหน่งนี้ยังไงแล้วก็เปิดให้เรือออกมาใช้งานด้วยนี่เขาป้อมไม่ได้เนี่ยทำไงวะเนี่ยยากนะเนี่ยทำไงactivate ไว้ passive look จะบอกก็ต้องนี้เหรอก็ต้องทำนี้คุมน่านน้ำคุมคลองโอเคจบเล่นเลย1บทเรียน1เกมมาละเราตกมา300เจอคน200เดินก่อนเลย E4 ตามหลักสูตรมาตรฐานเปิดเกมตามหลักสูตรมาตรฐานมาเขาคุมแล้วเขาผูกเราก็ผูกตรงนี้ผมไม่เอามาผูกนี่ละต้องกินปะกินเขาได้ปะกินไปก่อนเลยนะหรือไงเนี่ยงงหรือว่าผูกก่อนดีผูกไปก่อนแล้วเขาก็ผูกเดินเรียนแบบปะเนี่ยมาแบบนี่เลยลินเลอร์เลยในหลักสูตรเขาบอกตรงนี้ดีเราก็เปิดมาตรงนี้ก่อนเขาว่าดีเราก็ว่าตามจริงเดินนี่ก็ได้อยู่นี่หว่าตรงนี้ก็ดี
เพราะว่ามีควีนกับมีม้าผูกอยู่2ตัวนี้เขากิน2 บาทก็ยังกินเราไม่ได้จริงๆต้องเดินตัวนี้ป่ะนั่นแย่แล้วพลาดเอ้าไม่ค่อยดีนี่หว่าทำอะไรวะงงทำอะไรเนี่ยโอ้ยมาแล้วทำอะไรได้บ้างเนี่ยช็อปออกมาแล้วกินม้าฟรีนะครับงงเลยกินม้าฟรีไปก่อนอันไหนดีกว่ากันตอนนี้มันมีตาเดินดีๆเยอะเลยเลือกไม่ถูกเลยอะบุกเข้าไปนี่ก่อนเลยดีไหมเนี่ยดูอย่าง aggressive โอ้ยังไม่ต้องบุกก็ได้กินฟรีไปก่อนนะค่อยๆไปพอเขาเดินมีจุดอ่อนเยอะทำให้เรามีตาเดินดีๆเยอะเลยนี่ก็ขู่กิน2 หมากฟรีเอามากันกินนี่กันนี่กันนี่ทำอะไรเราได้บ้างจะขู่กินบิชอปเราขู่กินฟรีบิชอปเรากินแรกไปก่อนปะกินเบี้ยฟรีก่อนดีไหมเนี่ยโอ้โหนี่ฟ็อกม้าตัวเดียวกินได้ทั้งควีนแล้วก็บิชอปโอเคกันสวยกันได้ทั้ง2 ตัวกินดีเลยไม่กินดีกินกินแล้วทำให้เขาพัฒนาหมาออกมาได้เสียดายตำแหน่งม้าเหมือนกันนะนี่บุกเพลินไปเพื่อนยังไม่ได้ออกเลยกินไปก่อนยังไงก็กินนำอยู่แล้วนำตั้ง8 แต้มมาเนี่ยต้องเดินเปิดตัวนี้หรือไม่ก็เอาควีนเข้าป้อมให้เรือออกมาจะได้ใช้ตัวหมากไอ้ตัวเนี้ยขวางมากจริงๆต้องรีบออกพอไม่ออกแล้วบิชอปออกไม่ได้ควีนออกไม่ได้ขวางมากอ้าวโดนเข้ามากินฟรีก็เหรออะไรของเขาวะไม่กินม้าด้วยกินม้าเราก็กินก่อนเลยดีได้พัฒนาควีนออกมาด้วยไม่กินได้ไม่กินไม่กินไม่ได้แล้วตอนนี้ กลายเป็นเดินกินฟรีแล้วทำให้โอ้โหยอดครบชุดเดินม้ามาให้กินฟรีม้าเราก็โดนเขากินไม่ได้ด้วยหนีกันไม่รู้จะเดินยังไงแล้วเนี่ยมีนำยิ่งกว่านำแล้วเดินตัวนี้ออกมาหนีด้วยพร้อมให้เรือมาตรงนี้ไม่ได้ด้วยนะเพราะเรือมาตรงนี้นี่ประสานกับควีนเดินได้อยู่เดินมาแล้วอาจจะขอแลกควีนเขายังไม่ยอมจริงๆนะเนี่ยแต่กลายเป็นตรงนี้บิชอปออกไม่ได้ครับ
เรียกพวกก่อนนั่นค่อยๆปั้นไปพอขึ้นมาไอ้ย่ะนี่ไม่ดีแล้วโดนกินฟรีพลาดเลยเดินไปเขากินฟรีบ้างละแหมทีนี้มองออกเลยนะจะกินผมฟรีอ๋อจะป้องกันพรหลบก่อนจะได้เอาควีนออกมาบ้างเอ้ยบิชอปออกมาเดินทำไมตัวนี้ไม่ดีนะโอ้โหลืมดูสวยอยู่แต่มันเหมือนกับเขาเรียกอะไรเอาเรือมาแลกพอมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์มาแลกกันแลกจัดไปตามสบายเอาไหมมีแต้มอะไรสวยๆบ้างเนี่ยโอ้โหกินเป็นระบบดีฮะตายแล้วปะเนี่ยพอควีนออกมานี่ไม่มีตัวจะป้องกันแล้วนะตายแล้วนะเนี่ยเช็คเลยจบเกมไม่อนาลิซิสแล้วกันเกมนี้